ลองนึกภาพแบบนี้ดูนะครับสมมุติว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพวกเราใส่เสื้อยืดตัวโครงสกรีนข้อความกลางอกตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยว่า mindset unlocked fueling growth and innovation หรือแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าปลดล็อกกรอบความคิดเพื่อขับเคลื่อนการเติบโตและนวัตกรรมใช่ไหมคะใช่เลยครับ คือแวบแรกเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนคำคมบนเสื้อของพวกบรรดาไลฟ์โค้ชทั่วไป หรือไม่ก็พวกสายเทคสตาร์ทอัพอะเนาะ คุ้นตากันดีค่ะเสื้อแนวนี้แต่เชื่อหรือเปล่าครับว่าไอ้ข้อความบนเสื้อยืดตัวนี้แหละคือกุญแจสำคัญเลยที่จะมาพลิกวิธีที่เราใช้ค้นหาความหมายของชีวิตแบบหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะน่าสนใจมากค่ะครับผมเพราะว่าเป้าหมายของการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้เนี่ยคือการดึงเอาเรื่องนำมาทำอย่างการตามหาความหมายของชีวิตที่ปกติแล้วมันมักจะฟังดูเป็นปรัชญาจับต้องยากๆให้มันลงมาสู่พื้นดินครับหือเราจะมาแกะรอยคู่มือการใช้ชีวิตอย่างเป็นระบบกัน โดยมีเป้าหมายเพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการเรียนรู้วิธีการออกแบบชีวิตให้มีความสุขและเลี้ยงชีพได้จริงแบบที่ไม่ต้องรู้สึกโอเวอร์โหลดเกินไปครับ ซึ่งการที่เราจะทำแบบนั้นได้เนี่ยเราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งกันก่อนเลยค่ะว่าการมีแค่แพชชั่นหรือความหลงใหลเพียงอย่างเดียวนั้นมันไม่เคยเพียงพอสำหรับชีวิตจริงเลยนะคะเดี๋ยวนะครับแพชชั่นไม่พอเหรอครับหลายคนเชื่อเรื่องนี้มากเลยนะไม่พอค่ะ คือแพชชั่นอาจจะจุดประกายให้เราเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างได้ก็จริง แต่มันไม่สามารถประคับประคองให้เราเดินไปตลอดรอดฝั่ง หรือแบบจ่ายบิลค่าไฟให้เราได้ในตอนสิ้นเดือนนะคะ อ๋อเห็นภาพเลยครับค่าไฟนี่เรื่องใหญ่เลยใช่ค่ะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องหยิบยืมเอาเครื่องมือทางวิศวกรรม เครื่องมือทางธุรกิจ แล้วก็จิตวิทยามาช่วยจัดการกับชีวิต ปรัชญาอาจจะให้ทิศทางกับเราได้นะคะ แต่เครื่องมือพวกนี้ต่างหากที่จะให้โครงสร้างและวิธีปฏิบัติที่มันลงมือทำได้จริงค่ะ โอเคครับถ้าอย่างนั้นเรามาค่อยๆแกะเรื่องนี้กันเริ่มจากพื้นฐานที่สุดก่อนเลยนั่นก็คือปรัชญาที่ชื่อว่าอิคิไกครับอิคิไกปรัชญาชื่อดังจากญี่ปุ่นนะครับผมแปลตรงตัวก็คือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่หรือถ้าจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆมันคือสิ่งเล็กๆที่ทำให้เราแบบมีแรงกระโดดลุกจากเตียงในตอนเช้าอะครับ ฟังดูดีจังเลยค่ะคือหลายคนอาจจะคิดว่าอิคิไกเนี่ยเป็นเรื่องของการไปนั่งสมาธิเงียบๆใต้ต้นไม้ แล้วก็บรรลุค้นพบตัวเองอะไรแบบนั้น อือฮึแต่จริงๆแล้วกลไกของมันคือการหาจุดตัดของวงกลม4วงต่างหากครับมีอะไรบ้างนะคะ4วงนี้ วงกลมแรกเลยคือ สิ่งที่เราหลงรักอือฮึทำแล้วมีความสุขจนลืมเวลา วงกลมที่2คือ สิ่งที่เราถนัด มันคือทักษะหรือพรสวรรค์ที่เราทำได้ดีครับ อือฮึ2วงแรกเป็นเรื่องของตัวเองเนอะใช่ครับ ส่วนวงกลมที่3คือ สิ่งที่โลกต้องการ อะไรที่มันช่วยแก้ปัญหาหรือเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น และวงกลมสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะครับ คือสิ่งที่สร้างรายได้ครับ สำคัญมากค่ะข้อนี้ลองเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้นะครับ มันเหมือนกับการหาสูตรอาหารที่ลงตัวที่สุดนะครับ ถ้าเรามีวัตถุดิบครบทั้ง4อย่างอาหารจานนั้นจะสมบูรณ์แบบมาก ฮะแต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วถ้าส่วนผสมในสูตรเนี้ยมันขาดหายไปบางอย่างล่ะ รสชาติของชีวิตมันจะออกมาเป็นยังไงครับ สิ่งที่น่าตื่นเต้นตรงนี้ล่ะค่ะก็คือการวิเคราะห์จุดตัดแห่งความหมายเวลาที่มันไม่ครบทั้ง4วงนี้แหละลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าเรามีแค่สิ่งที่รักรวมกับสิ่งที่ถนัดครับผม สิ่งนี้เราเรียกว่า passion หรือความหลงใหลค่ะ เราจะมีความสุขมากอินกับมันสุดๆเลย ฟังดูแฮปปี้ดีนะครับ ใช่ค่ะแฮปปี้แต่ถ้ามันบังเอิญไม่ตอบโจทย์สิ่งที่โรคต้องการแถมไม่มีใครยอมจ่ายเงินให้ ท้ายที่สุดเราก็อาจจะเป็นเหมือนศิลปินไส้แห้ง ที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดอะค่ะอ๋อ คืออิ่มใจแต่ไม่อิ่มท้องแบบนั้นใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ หรือในทางกลับกันนะคะ ถ้าเรามีสิ่งที่โลกต้องการ รวมกับสิ่งที่สร้างรายได้ สิ่งนี้เรียกว่าอาชีพหรือ vocation ค่ะ อ่าฮะ ก็คือทำงานประจำทั่วไป ใช่ค่ะ เราอาจจะมีเงินสูงปรี๊ดมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ตอบโจทย์สังคมสุดๆ แต่ถ้าเราไม่ได้รักมัน แล้วก็ไม่ได้ถนัดมันเลยสักนิด เราจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกว่างเปล่าค่ะ อืม เหมือนเป็นแค่ฟันเฟืองตัวหนึ่งในเครื่องจักรเลยนะครับแบบนั้น ใช่เลยค่ะ รู้สึกแบบนั้นเลย การขาดวงกลมใดวงกลมหนึ่งไปเนี่ยแม้เพียงวงเดียวนะคะ มันจะสร้างช่องโหว่ในความรู้สึกของเราเสมอเลยค่ะ มันอาจจะเติมเต็มกระเป๋าสตางค์ได้ แต่ปล่อยให้จิตใจตายด้าน หรืออาจจะเติมเต็มจิตวิญญาณแต่ปล่อยให้ท้องหิวอย่างที่บอกไปตอนแรก คือฟังดูเหมือนว่าการระบุให้ได้ว่า วงกลมทั้ง4วงของเราคืออะไรบ้างเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจได้ไม่ยากเลยนะครับใครๆก็ขอบอกได้ว่าตัวเองชอบอะไร หรือแบบทำอะไรแล้วได้เงินแน่อือฮึแต่ในความเป็นจริงทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังติดหล่มเดินวนไปวนมาแล้วก็ไปไม่ถึงจุดกึ่งกลางของอิกิไกสักทีล่ะครับๆนั่นสิครับทำไมกันปัญหาจริงๆมันไม่ได้ดูที่เศรษฐกิจ หรือปัจจัยภายนอกเสมอไปหรอกครับแต่มันคือกำแพงชิ้นใหญ่ที่สุดที่ตั้งตระหง่านอยู่ นั่นก็คือความคิดและกำแพงในหัวของเราเองครับ อ่าฮะและนี่เลยครับ คือจุดที่ผู้ชายใส่เสื้อยืด Mindset Unlock เดินเข้ามามีบทบาท การที่เราจะเติบโตและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเองได้ มันต้องเริ่มจากการปลดล็อก Mindset ก่อนเป็นอันดับแรกเลย ถูกต้องเลยค่ะพอเราเจอกำแพงในหัวเนี่ยจิตวิทยาจึงต้องเข้ามามีบทบาททันทีเครื่องมือตัวหนึ่งที่ทรงพลังมากในเรื่องนี้ก็คือ CBT ค่ะ CBT ย่อมาจากอะไรนะครับ Cognitive Behavioral Therapy ค่ะหรือการบำบัดทางคิดและพฤติกรรม ซึ่งจะเข้ามาช่วยจัดการกับอคติ แล้วก็อุปสรรคทางคิดที่ขัดขวางไม่ให้เราก้าวไปหาอิคิไกค่ะ น่าสนใจครับ มันทำงานยังไงครับ การทำงานของ CBT แบ่งเป็น2 ส่วนหลักๆค่ะ ส่วนแรกคือด้านความคิดหรือ cognitive คือคนเรามักจะมีความเชื่อที่จำกัดตัวเอง หรือที่เรียกว่า limiting beliefs ซ่อนอยู่ค่ะ แบบไหนบ้างครับ ไอความเชื่อจำกัดตัวเองเนี่ย ก็อย่างเช่น ฉันไม่มีอะไรที่ถนัดเลยสักอย่าง หรือแบบงานศิลปะที่ฉันรักเนี่ย มันไม่มีทางหาเงินได้หรอก อะไรประมาณเนี้ยค่ะ CBT ก็จะเข้ามาช่วยจัดการปรับจูนความเชื่อที่ผิดเพี้ยนพวกเนี้ยค่ะ อือหือ แล้วส่วนที่2ล่ะครับ ส่วนที่ 2 คือด้านพฤติกรรมหรือ behavioral ค่ะ พอเราเริ่มปรับความคิดได้แล้ว มันจะผลักดันให้เรากล้าเผชิญหน้ากับความกลัว แล้วก็เริ่มลงมือทำไปทีละก้าวค่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ พอพูดถึงการใช้จิตวิทยามาปรับจูนความคิดหรือแก้ความเชื่อแบบนี้เนี่ยเอ่อมันฟังดูคุ้นๆเหมือนการหลอกตัวเองให้คิดบวกไปวันๆหรือเปล่าครับ เป็นจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยเลยค่ะ ใช่ครับ แบบที่ฝรั่งชอบพูดกันว่า fake it till you make it นะครับ คือหลอกตัวเองไปเรื่อยๆว่าเราเก่งเราทำได้ แล้วเดี๋ยวชีวิตมันจะดีเอง คือถ้า CBT มันเป็นแค่การท่องคาถาสะกดจิตตัวเองให้โลกสวยแบบนี้ มันจะไปช่วยแก้ปัญหาชีวิตที่ต้องเจอความกดดันจริงๆได้ยังไงครับ เรื่องนี้นำไปสู่คำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ ที่ว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างการคิดบวกแบบหลอกตัวเอง กับการใช้จิตวิทยาบำบัดอย่าง CBT ต่างกันยังไงครับ คำตอบก็คือ CBT ไม่ใช่การหลับหูหลับตาคิดบวกค่ะ แต่มันคือการจับเอาความคิดลบของเราขึ้นศาลแล้วหาหลักฐานความจริงมาโต้แย้งตั้งหาก จับขึ้นศาลเลยเหรอครับ ฟังดูจริงจังมาก ใช่ค่ะ ต้องหาหลักฐานมาสู้กัน สมมุตินะคะว่ามีคนนึงชอบทำขนมเบเกอรี่มาก อยากจะทำเป็นอาชีพเลย แต่มีกำแพงในหัวว่า ฉันทำขายไม่ได้หรอก ฝีมือแค่นี้ใครจะมาซื้อ ฉันมันแค่มือสมัครเล่น อาการหดหู่มาเต็มเลย ใช่ค่ะ ถ้าเป็นการคิดบวกแบบหลอกตัวเอง ก็คงบอกให้ไปตะโกนหน้ากระจกว่า ฉันคือเชฟระดับโลก ฉันทำได้ ซึ่งพอเริ่มตามมามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหมคะ ขนมก็ยังไม่ได้ขายอยู่ดี ฮ่าจริงครับ พลังใจมาแต่ความจริงยังเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็น CBT เนี่ย มันจะบอกให้เราหยุดความคิดลบนั้น แล้วถามตัวเองว่ามีหลักฐานอะไรมายืนยันว่าไม่มีใครยอมจ่ายเงินให้ขนมของคุณ อ๋อ คือให้ตั้งคำถามกับความเชื่อนั่นเอง ถูกต้องค่ะ แล้วก็ย้อนกลับไปดูความจริง เช่น ตอนงานการกุศลปีที่แล้ว มีคนควักเงินซื้อบราวนี่คุณไหมมีนี่นา แล้วเพื่อนที่ทำงานเคยฝากซื้อเค้กที่คุณทำไหม ก็เคยนี่ โอ้ย จริงด้วย นี่ไงหลักฐาน เหตุเป็นผลค่ะ อือหือ และอีกส่วนที่สำคัญมากในกระบวนการนี้ ก็คือการสร้างความตระหนักรู้ในตนเองหรือ self awareness ค่ะ เราต้องหมั่นสังเกตอารมณ์ตนเองเพื่อสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจหรือ resilience ความยืดหยุ่นทางจิตใจนี่สำคัญยังไงครับ สำคัญมากค่ะ เพราะในระหว่างทางที่เราตามหาอิคิไกเนี่ย เราต้องเจอกับความล้มเหลวและคำวิจารณ์อยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา ความยืดหยุ่นทางจิตใจที่สร้างจากการมองเห็นความจริงนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เราเด้งกลับมาได้โดยไม่แตกสลายไปซะก่อน พอจะเห็นภาพแล้วครับ มันคือการสู้กับความคิดลบด้วยตรรกะและหลักฐานจริงๆ ไม่ใช่ด้วยความเพ้อฝันลอยๆ ใช่เลยค่ะ โอเค สมมุติว่าตอนนี้เราปลดล็อกความคิดตัวเองได้แล้ว มีความต้าเต็มเปี่ยมเลย พร้อมจะลุยเพื่อสร้างอิคิไกของตัวเองละ ค่ะ แต่ปัญหาต่อมาที่ผมสงสัยก็คือ เราจะเริ่มยังไงไม่ให้ชีวิตพังครับ เริ่มยังไงไม่ให้พังหมายความว่ายังไงนะคะ คือแบบเวลาคนเรามีไฟฮึดขึ้นมาครับ หลายคนเลือกที่จะหักดิบเลย
ลาออกจากงานประจำเพื่อไปตามหาความฝันแบบเต็มตัวเลย ซึ่งในโลกความเป็นจริงเนี่ยเรามีบิลค่าไฟ ค่าน้ำค่าบัตรเครดิตต้องจ่ายใช่ไหมครับ การทำแบบนั้นมันเสี่ยงเกินไป และอาจจะนำไปสู่ความหายนะทางการเงินได้ง่ายๆเลยนะครับ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะนั่นแหละค่ะคือจุดบอดที่คนตามหาแพชชั่นมักจะพลาดกันบ่อยๆ ใช่เลยครับ คือความกล้าหาญมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ความกล้าหาญที่ไม่มีโครงสร้างรองรับมันคือความบ้าบิ่นค่ะ เราจึงต้องเอาระบบเข้ามาควบคุมความมีไฟของเราด้วย ระบบอะไรครับที่จะมาช่วยเรื่องนี้ ระบบที่ว่านั้นก็คือ PDCA ค่ะ PDCA หรือ Plan Do Check Act ซึ่งเป็นเครื่องมือระดับโลกที่เขาใช้บริหารจัดการโปรเจกต์ทางธุรกิจกันเลยนะคะ อ๋อ ที่เขาใช้กันในองค์กรใหญ่ๆใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ การนำ PDCA มาใช้ในเรื่องนี้ คือการเปลี่ยนอิกิไกจากภาพฝันลอยๆ ให้กลายเป็นกระบวนการที่สามารถวัดผล แล้วก็ตรวจสอบได้ในทุกๆ สเต็ปเลยค่ะ ทำยังไงบ้างครับ เริ่มจาก P ก่อนเลยใช่ไหมครับ แต่มันคือการทำ mapping อย่างจริงจังเลยค่ะ Mapping คือการทำแผนที่ความคิดอะไรแบบนี้เหรอครับ คล้ายๆค่ะ มันคือการเอาสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข ทักษะที่คนอื่นมักจะมาขอให้เราช่วยทำแล้วก็ปัญหาของตลาดรอบตัวเรา เอาข้อมูลดิบพวกเนี้ยมากางบนโต๊ะเลยค่ะ เพื่อหาจุดร่วม จุดร่วมที่ว่านี่คืออะไรครับ เรากำลังมองหากิจกรรมเล็กๆค่ะ กิจกรรมเดียวที่สามารถตอบโจทย์วงกลมของอิกิไกได้อย่างน้อย 2 หรือ 3 วงขึ้นไป เพื่อตั้งเป็นจุดเริ่มต้นให้เราลองเทสดูค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การมานั่งทำ mapping หรือหาสมมุติฐานอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช้เวลานานไปเหรอครับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนชีวิต การมานั่งทำแพลนเขียนกระดาษ อาจจะฟังดูชักช้าไม่ทันใจหรือเปล่า มันอาจจะดูเหมือนช้าในตอนแรกค่ะ แต่มันคือการช้าเพื่อที่จะเร็วค่ะ หรือ slow down to speed up อ๋อ ช้าเพื่อที่จะเร็ว ใช่ค่ะ การหาจุดร่วมให้เจอก่อนเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงที่เราจะเอาเวลาหลายเดือนไปทุ่มเทกับสิ่งที่ไม่ทำเงิน หรือสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ชอบมันจริงๆอะค่ะ มีเหตุผลครับ พอเราได้จุดร่วมที่ชัดเจนแล้ว เราก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ทันทีค่ะ นั่นก็คือ D ตัวดู หรือการลงมือทำซึ่งเคล็ดลับสำคัญในขั้นตอนนี้เลยก็คือคำว่า การทดลองขนาดเล็กหรือ small wins ค่ะ small wins คือยังไงครับ คือเราจะไม่ทิ้งงานหลัก ไม่เทหมดหน้าตักค่ะ แต่เราจะเริ่มทำในสเกลที่เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อทดสอบไอเดียค่ะ โห ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจมากๆครับ ลองนึกภาพตามนะมันเหมือนกับการทำเบต้าเทสให้กับซอฟต์แวร์ชีวิตของเราเองเลย เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ ใช่ไหมครับ คือเวลานักพัฒนาซอฟต์แวร์ระดับโลกเขาสร้างแอปพลิเคชันเนี่ยเขาไม่เคยมั่นใจหรอกว่าแอปเขาจะไม่มีข้อผิดพลาดเลย เขาก็เลยไม่ยอมปล่อยเวอร์ชั่นสมบูรณ์ออกมาตั้งแต่วันแรกไงครับ ใช่ค่ะ แต่เขาจะปล่อยเวอร์ชั่นทดสอบ หรือที่เรียกว่าเบต้าเวอร์ชันออกมาก่อน เพื่อดูว่าระบบล่มไหม มีคนเข้ามากดใช้งานฟีเจอร์นี้หรือเปล่า แล้วมีบั๊กตรงไหนให้แก้บ้าง อือหือ การหาอิคิไกก็เหมือนกันเลย เราทดสอบตลาด ทดสอบความรู้สึกของตัวเองไปทีละสเต็ป โดยที่ความเสี่ยงต่ำมากๆ ถ้ามันพัง เราก็แค่กลับไปแก้โค้ดใหม่ ชีวิตเราก็ไม่เจ็บหนักครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนและแม่นยำที่สุดเลยค่ะ ใช่เลย แล้วเมื่อเราปล่อยเบต้าเทสหรือการทดลองขนาดเล็กออกไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่ขาดไม่ได้ และเป็นจุดที่ศาสตร์ทั้ง 3 เรื่องนี้เริ่มผสานเข้าด้วยกันอย่างแท้จริงก็คือ C หรือเช็ค การประเมินผลค่ะ เราต้องประเมินอะไรบ้างครับในขั้นตอนนี้ ในขั้นตอนเช็คนี้เราไม่ได้ดูแค่หน้าปัดตัวเลขบัญชีนะคะ ว่ามันสร้างรายได้จริงไหมหรือมีคนมากดไลค์สิ่งที่เราทำจริง ๆ หรือเปล่า อ้าว แล้วต้องดูอะไรอีกครับ เราต้องหยิบเอาเครื่องมือจาก CBT เข้ามาช่วยตรวจสอบความรู้สึกหรืออารมณ์ของตัวเองที่อยู่ข้างในด้วยค่ะ ระหว่างที่ลงมือทำโปรเจกต์เนี้ยเรายังรู้สึกรักมันอยู่ไหมหรือว่าพอมันเริ่มกลายเป็นงานปุ๊บมันกลับกลายเป็นความเครียดและความกดดันไปซะแล้ว อ๋อ คือเช็คทั้งเงินในกระเป๋าแล้วก็เช็คสภาพจิตใจตัวเองไปพร้อมๆกันเลย ถูกต้องค่ะ การประเมินผลที่ดีจึงต้องครอบคลุมทั้งมิติภายนอกอย่างเรื่องธุรกิจ และมิติภายในจิตใจค่ะ ยอดเยี่ยมมากครับ และนั่นจะนำไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือ A ตัว act หรือการตัดสินใจลงมือจัดการกับผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ หากประเมินแล้วพบว่าสิ่งที่ทำมันยังไม่ใช่ เราก็แค่ทำการ pivot หรือเปลี่ยนทิศทาง ย้อนกลับไปทำขั้นตอนแพลนหาจุดร่วมใหม่ ครับผม
แต่ถ้าประเมินแล้วพบว่าเฮ้ยมันใช่มันตอบโจทย์ทั้งความสุขแล้วก็สร้างรายได้เราก็พร้อมที่จะขยายผลจากสเกลเล็กๆให้เติบโตขึ้นอย่างมั่นคงได้เลยค่ะคือต้องไม่เจ็บหนักแถมยังสามารถลุกขึ้นมาเริ่มใหม่ได้เรื่อยๆ เพราะเราใช้แค่พลังงานและเงินทุนก้อนเล็กๆในการทดลองใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ และทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรครับ จากภาพที่ดูเหมือนจะกระจัดกระจายกันไปคนละทิศละทาง ทั้งปรัชญาความหมายของชีวิตจากญี่ปุ่น จิตวิทยาการปรับความคิดแบบ CBT แล้วก็โครงสร้างการบริหารโปรเจกต์เชิงธุรกิจอย่าง PDCA เนี่ย ค่ะ เมื่อมันถูกนำมาประกอบร่างกันแล้ว มันบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในโลกยุคปัจจุบันที่แสนจะวุ่นวายนี้บ้างครับ ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องทั้งหมดนี้เข้ากับภาพใหญ่เลยนะคะ สิ่งที่เราค้นพบก็คือระบบทั้ง 3 ตัวนี้ไม่ได้แยกกันทำงานเลยค่ะ แต่มันคืออีโคซิสเต็มหรือระบบนิเวศที่ทำงานสอดประสานและส่งเสริมซึ่งกันและกันค่ะ มันทำงานร่วมกันยังไงครับ ลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ ได้ค่ะ ลองจินตนาการว่าชีวิตเราคือยานพาหนะคันหนึ่งนะคะอิคิไกจะทำหน้าที่เป็นเหมือนเข็มทิศค่ะ คอยชี้ทิศทางที่ถูกต้อง บอกเราว่าจุดหมายปลายทางของความหมายในชีวิตคือทิศไหน อิคิไกคือเข็มทิศ ขับเคลื่อนก้าวไปข้างหน้าอย่างเป็นระบบ ไม่ปล่อยให้เราวิ่งสเปะสปะ หรือออกนอกลู่นอกทาง เป็นเครื่องยนต์ที่คอยขับเคลื่อนให้เดินไปข้างหน้า ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญที่สุด CBT จะทำหน้าที่เหมือนระบบดูแลรักษาเครื่องยนต์ หรือช่างเครื่องประจำรถเลยค่ะ อ๋อ คอยซ่อมบำรุง ใช่ค่ะ คอยหยอดน้ำมันหล่อลื่น คอยดูแลสภาพจิตใจ จัดการกับสนิมของความคิดลบ แล้วก็คอยเติมพลังงานให้เรามีความยืดหยุ่นในยามที่ต้องขับผ่านถนนที่ขรุขระ หรือเจอกับพายุแห่งความท้อแท้ค่ะ โห ซึ่งนี่ถือเป็นคุณค่าที่มหาศาลมากๆเลยนะครับเนี่ย โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มคนที่ต้องการเรียนรู้ออกแบบชีวิตแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดนิ่ง เพราะมันคือสูตรลัดสู่การเป็นคนที่รอบรู้เรื่องการจัดการชีวิตตัวเองเลย ใช่ค่ะ เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกหนัก